สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุณคิดว่าเป็นที่ไหนล่ะครับเรามาดูกันเลยพูดถึงเรื่องทะเลทรายทุกคนคงคิดภาพทะเลทรายในประเทศอียิปต์กันใช่ไหมล่ะที่มันมีทั้งพีระมิดและเมืองโบราณต่างๆแต่รู้ไหมว่าเจ้าของสถิติทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่ทะเลทรายที่อยู่ในประเทศอียิปต์นะครับแต่เป็นทะเลทรายที่อยู่ข้างเคียงในทวีปแอฟริกานะครับมีชื่ออันโด่งดังนั่นก็คือทะเลทรายซาฮารานะครับทะเลทรายซาฮาราเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทะเลทรายซาฮาราถือว่าครองแชมป์เป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีพื้นที่ถึง9 ล้านตารางกิโลเมตรโดยประมาณนะครับก็คือขนาดใหญ่กว่า8เท่าของประเทศอียิปต์รวมกันซะด้วยนะครับโอ้เรียกว่าใหญ่มากๆเอาประเทศอียิปต์มาต่อกัน8เท่าถึงจะได้เป็นทะเลทรายเทียบกับทะเลทรายขนาดใหญ่ผืนหนึ่งเลยนะครับและแน่นอนว่าทะเลทรายซาฮารามีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยด้วยเช่นกันถ้าต้องเลือกหลงไปสักที่แนะนำให้หลงไปที่ทะเลทรายซาฮาราเลยครับตอบโจทย์ที่สุดครับเพราะว่าถ้าหลงทีทุกคนคงหาไม่เจอแน่นอนนะครับทะเลทรายซาฮาราไม่ใช่ขนาดพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดมโหฬารแต่ยังมีสภาพแวดล้อมของทะเลทรายแห้งและมีฝนตกน้อยโดยทะเลทรายแห่งนี้ได้ครองแชมป์เป็นพื้นที่ที่แห้งใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับ3เลยนะครับเป็นรองแค่ทวีปแอตแลนติกาและอาร์กติกนะครับอุณหภูมิกลางวันสูงสุดถึง65องศาเซลเซียสแค่คิดภาพก็รู้สึกหิวน้ำแล้วใช่ไหมล่ะร้อนมากอยู่นี่จะไหม้ไหมนะแต่เชื่อหรือไม่ว่าทะเลทรายซาฮาราแห่งนี้เคยเป็นที่อุดมสมบูรณ์มีทั้งธรรมชาติและสัตว์ป่ามากมายมาก่อนนะครับนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานมากมายไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพืชหรือโบราณสถานที่ต่างๆนะครับที่ทำให้เชื่อว่าทะเลทรายอันแห้งแล้งเหล่านี้เคยเป็นทะเลทรายที่มีพื้นที่เขียวชอุ่มสมบูรณ์มาก่อนนะครับแต่เพราะอะไรทำให้ความเขียวขจีเหล่านี้หายไปอย่างไม่มีวันกลับนักวิทยาศาสตร์บางคนก็บอกว่าเพราะภัยธรรมชาตินักวิทยาศาสตร์อีกคนก็บอกว่าฝีมือมนุษย์หรือบางคนก็โยงไปว่าทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวและคุณคิดว่าทะเลทรายแห้งแล้งเหล่านี้เป็นฝีมือของใครและนี่ก็คือทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ